เดียว เฮ้ยหอมอ่ะอร่อยจริงเนี่ยลองทำที่บ้านนะคะ เปลี่ยน อุ้ยมีค้าเห็นไหม ค่ะ มึงอะค้ากูด้วยดิ ค่ะ ข้าวนงข้าวเหนียวหมอย่างไอ้หมูย่างไม่ใช่หมอย่าง ดีเหมือนกันที่น้องเอาลาบมาทำให้ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีลาบเลยครับ เริ่มต้นด้วยอะไรครับผม 3, 2, 1. Bang! Make it easy กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็เทปที่ 2 ต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะ เพราะว่าบอกไว้แล้วว่าคราวที่แล้วนี้ถ้าดูยาวเกินไปเนี่ยคนสมัยนี้เขาจะดูกันแบบสั้นๆ อะไรที่ยาวเกินไปมันจะน่าเบื่อ ดังนั้นก็เลยช็อปซะเลยเข้าก่อนนี้ก็เป็นซอสกะเหรี่ยงนะซอสพริกกะเหรี่ยงโอ้เรียกว่าผิดซอสน้ำพริกกะเหรี่ยงนะทำผัดฉ่าพอมาคราวนี้เป็นอีกซอสหนึ่งจะทำอะไร ไปตามกันเลยกับเบรกที่ 2 ครับ ถ้าทำลาบก็ได้นะน้ำจิ้มเนี้ย น้ำจิ้มนี้ทำลาบได้อะแจ่วอีสานเนี่ยนะ เดี๋ยวลอง แล้วก็ ลาบกุ้งอะไรเงี้ยเอาไหม ลาบกุ้ง ลาบกุ้งแม่น้ำลองดูแล้ว เดี๋ ใส่ ยวลอ ข้าง วคั่วแบบว่ามันก็ได้นะข้าวคั่วสด ลาบกุ้งอีสานแล้วก็ใช้น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเป็นตัวคุกกิ้งอยู่ในนั้นเฮ้ยน่าสนใจ 3, 2, 1. Bang! Eat with finger. ใช่ Lap mot god. แบบหมูทอด ใช่ โอเค เอาเลยไหม อร่อย ยิ่งลอง อยากจะ โอ้ means got a bit of a pet นิดหน่อย lab is spicy. This one, lab. And then they make lab mot god. This one, pet ma. From my แพทแม็ก ใช่พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว I like it's a bit sweet as well ใช่ ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเมนูถัดไปอีกน้ำจิ้มหนึ่งเอาวางไว้ก่อน ลาบ ต่อไปเป็นลาบครับ ดีเหมือนกันที่น้องเอาลาบมาทำให้ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีลาบเลยครับ เริ่มต้นด้วยอะไรครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะเราใส่แค่นี้ก่อนเพราะว่าอันนี้เรา คือในการชิมตอนเริ่มต้นเนี่ยเขามีรสชาติอะไรอยู่บ้างอะ เค็มเปรี้ยวแล้วแต่ไม่หวาน อืม ประมาณ1 ช้อนโต๊ะ ใช้ซอสน้ำจิ้มแจ่ว1 ช้อนโต๊ะ ข้าวหอมข้าวคั่วหน่อยค่ะข้าวคั่วจากอะไร ข้าวคั่ว แล้วใส่กุ้งนะครับ เราก็ไม่ยืนเก้งๆกังๆครับ อยากรู้เขาจะทำยังไง จริง แต่ลาบนี่ต้องใช้เตาไหม ไม่ต้องครับ ไม่ต้องใช้เตาแล้ว ก็ทำข้างหน้ากล้องเลย ไปทำเลย อ่ะ ใครก็ทำได้เงี้ย อันนี้คือ น้ำจิ้มสำเร็จแล้ว ใส่น้ำจิ้มลงไปแล้ว ไอ้เจ้าจิ้มแจ่ว ใช่ แล้วก็มีข้าวคั่ว เพิ่มไป แหมรู้สึกพวกเราจะถนัดนะฮะ อะไรที่ดูลาวๆเนี่ยฮะ จะดูถนัดพอสมควรเลยทีเดียวเชียว แล้วจบแล้วเหรอ นี่แหละครับแค่นี้แหละครับเครื่องลาบ เฮ้ย จริงง่ายไหมล่ะลวก ใส่นี่เข้าไป โอเค เดี๋ยวเราจะใส่จานให้ดูสวยงามนิดนึง แล้วเราก็จะไปชิมดูซิว่า รสชาติเป็นไงวะ เฮ้ย ๆก็เดี๋ยวไปชิม กลิ่นแม่งแจ๋วอะใช้ได้ ส่วนผสมของวันนี้คือ นิดเดียวรู้เลยว่าจะทำนู่นทำนี่ ขอบคุณมากครับ จ้าดีครับผม ฝากร้าน ให้ฝากร้านอนุญาต ครับร้านเรือนแพนะครับ อยู่ปราจีนบุรีครับ เป็นแพติดอยู่ในแม่น้ำครับ แล้วก็มีร่องแพ อยู่ในน้ำเลยเหรอ อยู่ในน้ำเนี่ยอยู่ในแม่น้ำเลย เฮ้ย บน บน อยู่บนแม่น้ำ อยู่ในแม่น้ ครับผมแล้วก็เป็นพวกเมนูกุ้งปลาแม่น้ำนะครับ ำอืม ครับผม ก็จะมีปลาทอด มีนุ่มมีนี่ จริง ๆ แล้วก็
ถ้าอยากให้เขาใช้ซอสพวกนี้ผัดให้ทานก็ได้นะ บอกทางร้านเดี๋ยวร้านจะมาเก็บไว้เนาะจริงๆแล้วมีไว้มันก็ดีนะ ได้ครับ สะดวกดีด้วย แล้วรสชาติแปล ได้ ก เล ดี ยครับ รสชาติก็จะแปลกจากร้านอื่นไป จบแล้ว2เทป2ซอสนะครับซอสเทปนี้เป็นเทปของซอสอีกซอสหนึ่งที่เรียกว่าน้ำจิ้มแจ่วคือน้ำจิ้มแจ่วอย่างที่รู้กันว่ามันก็จะเอามาจิ้มมาเขาเรียกอะไรกินแบบนี่จกข้าวเหนียวจกหมูย่างไก่ย่างอะไรก็ว่าไปเผอิญน้องคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยมันทำได้ มันเป็นแบบประมาณออกลาบออกน้ำตกหน่อยๆโอ้โหอร่อยอ่ะจริงๆเราจะใช้เป็นเนื้อหมูก็ได้ หรือว่าเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะฝานบางๆเนาะจะเป็นย่างมาแล้วหรือไม่ย่างก็ได้นะเกว่านะขอบคุณน้องฝนนะที่คิดเมนูน่ารักที่บอกว่าน่ารักเพราะว่ามันง่ายมากๆเลย แล้วก็ไปแบบไม่ได้บอกกล่าวกันล่วงหน้าด้วยซ้ำขอบคุณมากน้องฝนแล้วก็อาหารอร่อยมากครับแวะเวียนไปหาน้องฝนกันได้เลยนะครับที่ดังนั้นก็วันนี้คงจะต้องล่ำลากันแต่ฝากบอกไว้ว่าซอสของน้องพรนั้นเกลเช็คหลายคือหลายผลิตภัณฑ์แล้วหลายยี่ห้อแล้วล่ะเราว่าของน้องพรรสชาติกลมกล่อมแล้วก็สะอาดบอกเลยว่าสะอาดไปเทสกันเอาเองนะครับดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์นี้เพราะเขาช่วยดูแลสนับสนุนเกลให้ทำงานที่เกลรักแบบนี้ได้ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ที่สำคัญใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกกดติดตามก็ติดตามกันไว้ครับเกลไม่ได้เงินจากช่องนะแต่เกลได้เงินจากคนที่สนับสนุนสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครต้องการอยากจะมีสินค้าให้มาลงช่วยรีวิวในเนื้อเทปหรือว่าจะให้เป็นแบรนด์สำหรับสร้างคอนเทนต์แบบนี้ก็ติดต่อได้เลยครับขอบคุณมากๆพระเจ้าอวยพรนะครับ Make it easy easy ไหมล่ะ easy ไหมไม่ตอบโอเคไป